ละครทำนำชีวิตสนับสนุนโดยมัสก้าครีมหุยแกดูคนนี้ดิไอดอลฉันเลยอ่ะหุยแกหุ่นดีมากเลยอ่ะใช่ดิฉันน่ะอยากเป็นเหมือนพี่เขาอ่ะทำไงได้เมื่อกี้แกฉันว่าแกลงแบบถ่ายรูปเยอะๆแล้วอัพลงโซเชียลบ่อยๆดีไหมเผื่อว่าจะมีแมวมองมาเห็นแล้วแกจะได้ดังเขาว่าไงพัดหญิงสาวผู้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นดาราดังเธอพยายามโชว์รูปตัวเองบ่อยๆดีมากค่ะคุณเพื่อนเวิร์กดีๆๆๆเอาทำหมุนด้วยนั่นแหละสวยสวยๆดีมากและในที่สุดก็มีคนเห็นสวัสดีค่ะน้องพาร์ทค่ะพี่แจ็คโมเดลลิ่งวงการบันเทิงค่ะพอดีพี่เห็นรูปน้องในโซเชียลค่ะพี่อยากเรียกน้องมาแคสงานถ้าผ่านน้องได้เล่นหนังใหญ่เลยนะคะแต่บัดเจ็ตพี่หัก 30% ค่ะฮะ 30% ทำไมต้องหักด้วยเนี่ยงั้นพัดขอแคนเซิลไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีครับน้องพัดพี่เป็นเจ้าของรายการนะครับพอดีพี่เห็นรูปน้องพัดใน Facebook อะครับพี่ก็เลยอยากชวนมาถ่ายรายการโอ้ขอบคุณนะคะแต่รายการพี่เป็นรายการเล็กๆนะครับค่าตัวอาจจะไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าจะมีคนดูน้องพัดหลายล้านคนเลยนะน้องพัดจะมีชื่อเสียงในระยะเวลาเพียงนิดเดียวเรทที่น้อยเนี่ยค่ะน้อยประมาณเท่าไหร่อะคะก็ประมาณ 4-5,000 นะพี่ให้ได้นะเพราะว่างบมันมาแค่นั้น 4-5,000พัดว่ามันน้อยไปอะค่ะแค่มานั่งคุยเนี่ยก็เสียเวลาจะแย่อยู่แล้วพัดขอตัวนะคะเสียเวลาว่าไงยะคุณพัดดาราดังเรียกฉันมาวันนี้มีอะไรดาลงดาราอะไรของแกฉันยังไม่ได้เล่นซื้อเรื่องเลยก็แง่ดิแกเรื่องมากข้อแม้เยอะสักขนาดเนี้ยพอมีโอกาสเข้ามานะแกก็แคนเซิลโอกาสตัวเองตลอดมันได้น้อยไม่คุ้มแบบนี้มันไม่ได้แล้วแกจะก้าวไปสู่งานใหญ่ได้ยังไงล่ะนี่เอพันทุกคนอ่ะเขาก็ต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆกันทั้งนั้นแหละแกจะมาหวังแต่ว่าทีเดียวครั้งเดียวเราตุ้มเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกหวังที่จะประสบความสำเร็จหวังที่จะเจริญก้าวหน้าแต่พอมีโอกาสก็ไม่ใฝ่ฟ้าโดยมองไปว่าคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จสวยเด่นงามสง่าเสียเหลือเกินก็ปรารถนาที่จะขึ้นไปความเป็นจริงชีวิตนั้นในระหว่างทางที่จะขึ้นสู่ความสำเร็จนั้นต้องผ่านอุปสรรคข้อติดขัดหลายอย่างหลายประการกลับมองข้ามไปฉะนั้นอย่ามองข้ามสิ่งเล็กน้อยงานเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้เกิดประสบการณ์ชีวิตสร้างคุณสร้างค่าสร้างราคาคนให้เกิดขึ้นคนที่ยังไม่มีประสบการณ์งานนั้นอยากจะพาความฝันไปสู่ความสำเร็จอย่ามองข้ามสิ่งเล็กน้อยพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดวันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่วันนี้แย่พรุ่งนี้ยังกลับดังได้วันนี้ดังพรุ่งนี้ดับกลับเปลี่ยนไปโปรดจำไว้ทุกชีวิตอนิจจังฉะนั้นต้องไม่มองข้ามสิ่งเล็กน้อยเขาบอกว่าความดีมีอยู่ทุกโอกาสแต่ความประมาทจะทำให้เราพลาดจากความดี